โดนครับกัดเต็มครับตัวนี้ใสสวยครับเต็มคำเตะแก้คันนะครับเรียกอยู่พักใหญ่เลยนะครับตามมากัดอยู่ก่อนจะขึ้นฝั่งเลยครับตัวนี้นี่ครับเตะแก้คันนะครับเตะ9 เซนกับปลาช่อนไซส์น่าจะได้โลครับขาดโลก็นิดๆนะฮะนี่ฮะดูอมเข้าไปครับซัดเข้าไปเต็มคำครับในปากเลยเตะแก้คันนะครับเตะ9 เซนก็คือสภาพหมายตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะกว้างนะครับมันค่อนข้างที่จะกว้างก็คือถ้าเราใช้เหยื่อที่แอคชั่นไม่แรงมากเนี่ยนะฮะมันก็ดึงดูดความสนใจของปลาได้น้อยเรียกปลาได้ค่อนข้างยากครับก็เลยต้องใช้เหยื่อที่มันมีแอคชั่นแรงๆเสียงดังๆนะครับปลาที่มันอยู่บริเวณใกล้เคียงอะไรพวกนี้ถ้ามันได้ยินเสียงเรียกของเตะเนี่ยมันก็จะค่อยๆขยับเข้ามาครับพอตีไปสักพักหนึ่งขยับเข้ามาปุ๊บก็ซัดเลยครับทีแรกมันกัดไม่โดนนะครับตีไปซ้ำไปถัดไปอีกไม้หนึ่งก็เรียบร้อยเลยฮะเตะแก้คันนะครับเตะ9 เซนช่อนครับโอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับผมเตะแก้คันเตะ9 เซนครับผมสุดยอดมากครับผม